เจริญพรญาติโยมทุกคนนะเคยฟังที่หลวงพ่อเทศน์บ้างไหมใครเคยฟังยกมือหน่อยฟังเยอะนะเคยฟังแล้วก็ไม่ต้องฟังแล้วไปทำเอาที่จริงธรรมะนะไม่สามารถเข้าใจได้ด้วยการฟังเราฟังคล้ายๆพระพุทธเจ้าหรือครูบาอาจารย์ให้แผนที่เรามาฉบับหนึ่งเราได้แผนที่มาแล้วเราไม่เคยเดินทางยังไงมันก็ไปไม่ถึงธรรมะของพระพุทธเจ้านะจะตอบโจทย์สำคัญข้อหนึ่งที่เป็นปัญหาสำคัญที่ทุกคนควรจะใส่ใจคือทำยังไงเราจะไม่ทุกข์ชีวิตเราตั้งแต่เกิดมานะดูสิเราผ่านความทุกข์มาตั้งเท่าไหร่อย่างถ้าอายุเยอะขึ้นหน่อยนะเราจะเห็นนะคนที่เรารู้จักก็ล้มหายตายจากไปเรื่อยๆพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเคยกระโดดโลดเต้นเคลื่อนไหวสุขทุกข์ดีใจเสียใจเหมือนที่เรากำลังเป็นอยู่ตอนนี้แต่สุดท้ายทุกคนก็หายไปหมดนะงั้นทุกคนเราอยู่ในโลกนี้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวนี่คนส่วนใหญ่นะคิดว่าตัวเองจะต้องอยู่ไปเรื่อยๆก็แสวงหาความสุขอย่างโลกอะคิดว่ามีเงินมากๆจะมีความสุขนะคิดว่ามีชื่อเสียงมีครอบครัวที่ดีจะมีความสุขมีหน้าที่การงานดีๆมีลูกหลานที่ดีที่คนเราแสวงหาความสุขตลอดเวลาแต่ว่าใจเรามันไม่เคยเต็มได้อันนี้มาเราก็อยากได้อันอื่นต่อไปอีกนี่ถ้าเราศึกษาปฏิบัติธรรมนะเราจะเห็นในโลกนะเต็มไปด้วยปัญหาสารพัดปัญหาโลกนี้ไม่เคยว่างจากปัญหาแต่ความทุกข์อะมันเกิดขึ้นเพราะตัวเราเองโลกนี้หรือคนอื่นเนี่ยสร้างปัญหาให้เราได้นะแต่เราสร้างทุกข์ให้ใจของตัวเราเองเราค่อยๆสังเกตนะค่อยๆเรียนรู้ไปว่าเวลาความทุกข์ในใจเราเกิดขึ้นเกิดตอนไหนเกิดได้ยังไงไม่ต้องเชื่อใครทั้งสิ้นเลยดูจากของจริงที่เราเจอด้วยตัวเราเองถ้าเราค่อยๆสังเกตไปนะความทุกข์ในใจเรากับปัญหาข้างนอกเนี่ยเป็นคนละเรื่องกันโลกไม่เคยหมดจากปัญหานะหมดมีปัญหานี้ก็มีปัญหาอื่นต่อไปอีกหมดไปก็มีอีกไม่มีวันจบนี่จิตที่ไม่ได้ฝึกฝนอบรมนะพอกระทบปัญหาทางโลกมันก็สร้างความทุกข์ขึ้นมาแผดเผาใจของเราเองอย่างเศรษฐกิจตกต่ำนะมันเป็นปัญหาคนสองคนนะทำธุรกิจคนหนึ่งทำแล้วขาดทุนอีกคนทำก็ขาดทุนเหมือนกันเศรษฐกิจไม่ดีเหมือนกันแต่คนหนึ่งมีความทุกข์คนหนึ่งไม่ทุกข์เพราะฉะนั้นตัวปัญหาจริงๆกับความทุกข์นั้นคนละส่วนกันตอนหลวงพ่อไม่สบายนะเมื่อปี59เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองไปอยู่ศิริราชตั้งหลายเดือนคนที่อยู่ในวอร์ดเดียวกันนะเขาก็ไม่สบายเป็นโรคโน้นโรคนี้ดูเขามีความทุกข์หลวงพ่อนะจนหมอสงสัยทำไมหลวงพ่อเฉยๆดูไม่ทุกข์ร้อนอะไรเพราะเราแยกออกระหว่างปัญหากับความทุกข์คนละส่วนกัน
ร่างกายเราไม่สบายเป็นปัญหาสุขภาพนะถ้าคนที่ไม่เคยฝึกเนี่ยพอร่างกายไม่สบายจิตใจก็ไม่สบายไปด้วยถ้าคนเคยเรียนธรรมะร่างกายเราไม่สบายนะแต่จิตใจเราสบายได้นะมันแยกกันนะระหว่างปัญหากับความทุกข์ในใจเราน่าสงสารคนส่วนใหญ่ในโลกไม่เข้าใจตรงนี้พอเกิดปัญหาในชีวิตขึ้นมานะก็มีความทุกข์มากมายทุกข์ซ้ำซ้อนอย่างถ้ายังหนุ่มยังสาวใช่ไหมก็มีปัญหาอกหักรักคุดอะไรเงี้ยอย่างเด็กอยู่ก็มีปัญหาจะเรียนยังไงให้จบอะไรเนี่ยโตขึ้นมาจะทำมาหากินยังไงให้อยู่ได้จะมีคู่ครองที่ดีได้ยังไงเนี่ยปัญหาสารพัดเลยลงท้ายพออายุเยอะขึ้นเราแก่คนไม่เคยแก่จะไม่รู้นะแต่ก่อนหลวงพ่อก็ไม่เข้าใจนะพระพุทธเจ้าสอนว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ตอนเกิดเราก็ไม่รู้เรื่องตอนแก่เรายังไม่เคยแก่อย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่าคนแก่มันทุกข์ยังไงถ้าพวกเราอายุเยอะขึ้นเราจะรู้เลยคนแก่นะทุกข์เยอะนะไม่ต้องทำอะไรเดินเร็วไปหน่อยแล้วเอี้ยวตัวผิดท่านิดเดียวเกล็ดกัดยอกมาแล้วเป็นหวัดเป็นอะไรนะป่วยง่ายหายยากเนี่ยพอแก่แล้วมันทุกข์จริงๆคนก็ชอบอยากอายุยืนก็คือขอให้ทุกข์นานๆเวลาให้พรใครอย่าไปให้พรว่าอายุยืนนะให้พรเขาอายุยืนก็คือบอกให้เธอทุกข์นานๆหน่อยนะเวลาเจ็บไข้ใช่ไหมเจ็บอย่างหนุ่มอย่างสาวอยู่เจ็บไข้เรารู้จักเราก็รู้ว่ามันทุกข์แต่เราก็รู้ว่ามันชั่วคราวนะเดี๋ยวก็หายถ้าไม่หายก็ตายเนี่ยปัญหาในชีวิตเรานะมีอยู่ตลอดเวลาทำยังไงใจจะไม่ทุกข์เนี่ยคือโจทย์สำคัญนะที่เราจะต้องตอบให้ได้เจ้าชายสิทธัตถะนะเกิดในวังเกิดในป่านั่นแหละแต่ว่าอยู่ในวังนะเติบโตอยู่ในวังไม่เคยรู้จักความทุกข์อยู่กับความสุขความสบายได้รับแต่สิ่งที่ถูกอกถูกใจตลอดเวลาแต่ทำไมท่านกล้าทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างสมบัติลูกเมียอะไรในท่านทิ้งหมดเลยสิ่งที่ท่านแสวงหานะคือแสวงหาทางพ้นทุกข์ไอ้ของที่ท่านทิ้งนะอย่างทรัพย์สินเงินทองครอบครัวอะไรต่ออะไรนี่สิ่งที่ท่านทิ้งแต่มันคือสิ่งที่เราอยากได้เราอยากได้อย่างนี้ท่านไม่ได้อยากได้ตรงนี้ท่านอยากได้สิ่งที่เหนือกว่านั้นเองเพราะมีครอบครัวมีพ่อมีแม่นะวันหนึ่งทุกคนก็ต้องตายจากไปนะมีลูกมีอะไรเนี่ยก็ต้องดูแลมีภาระมีบ้านเมืองให้ปกครองก็ต้องคอยดูแลไม่ให้ใครมาลุกรานอะไรเงี้ยท่านเห็นว่าปัญหามันเยอะเหลือเกินชีวิตมนุษย์สิ่งที่ท่านต้องการก็คือเส้นทางแห่งความพ้นทุกข์ท่านอยากพ้นทุกข์ท่านถึงเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างนะมาแสวงหาทางพ้นทุกข์นี่พอท่านออกจากวังไปสิ่งแรกที่ท่านทำคือไปหาฤาษีเหมือนที่พวกเราคิดทันทีที่เราคิดถึงการปฏิบัติธรรมเราก็คิดถึงการนั่งสมาธิสิ่งแรกที่เราคิดเลยต้องนั่งสมาธินะเจ้าชายสิทธัตถะก็คิดเหมือนพวกเราแหละไปถึงที่หาที่เรียนกรรมฐานเรียนสมาธิก็ไปเรียนกับอาราลดาบทคนหนึ่งอุทธกดาบทอีกคนหนึ่งสองคนนี้เป็นฤาษีใหญ่ที่เข้าฌานเก่งเวลาเข้าฌานก็จะมีแต่ความสุขความสงบพอออกจากสมาธิออกจากฌานมาก็ทุกข์เหมือนเดิมนี่เจ้าชายสิทธัตถะท่านเห็นว่าการนั่งสมาธิยังไม่ตอบโจทย์ไม่ได้แก้ปัญหาจริงนะท่านก็ลาออกจากสำนักอาจารย์ก็พยายามเกลี้ยกล่อมบอกอยู่ด้วยกันนะจะยกให้เป็นอาจารย์ต่อท่านบอกมันยังไม่ตอบโจทย์ท่านท่านอยากรู้ว่าทำยังไงจะพ้นจากความทุกข์ได้การเข้าฌานมันคือการหนีทุกข์มันไม่ใช่การพ้นทุกข์นะมันเหมือนคล้ายๆเราไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเรากินพาราเซตามอล
หายปวดไปเดี๋ยวฤทธิ์ยาหมดก็ปวดอีกนะเพราะต้นเหตุของปัญหาต้นเหตุของความทุกข์มันยังอยู่และการเข้าฌานเข้าสมาธิมันก็แค่ยาแก้ปวดชั่วครั้งชั่วคราวพอยาแก้ปวดหมดฤทธิ์ก็ทุกข์ต่อนะนี่ท่านเห็นว่าการฝึกทางจิตเนี่ยไม่สำเร็จท่านก็เลยลองเส้นทางใหม่นะมาฝึกบังคับร่างกายของตัวเองอยากกินไม่กินอยากนอนไม่นอนอยากสุขอยากสบายก็ไปนั่งบนตะปูนั่งบนหนามไปเลยนะทรมานร่างกายอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะจนสลบไปหลายครั้งนะท่านสลบจนกระทั่งเหมือนจะตายอะแต่บารมีของคนซึ่งจะบรรลุพระอรหันต์เนี่ยในชาตินี้จะบรรลุเนี่ยท่านจะไม่ตายนะเป็นธรรมชาตินะเป็นกฎของธรรมะเพราะฉะนั้นท่านยังไม่ตายแต่ท่านสลบนะเด็กเลี้ยงแพะมาเห็นท่านนอนสลบอยู่นะก็ไปจูงแพะมาแล้วก็มารีดน้ำนมวัวน้ำนมแพะรีดให้หยดลงในปากท่านท่านก็มีกำลังรอดชีวิตมาได้นี่ท่านก็รู้แล้วว่าการนั่งสมาธิคือการบังคับจิตให้สงบการทรมานร่างกายคือบังคับร่างกายนะไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยทำไปแล้วเหนื่อยเปล่าเพราะว่าท่านทดลองมาหมดแล้วสมาธิท่านก็เข้าถึงจุดสูงสุดแล้วทรมานร่างกายก็ทรมานเต็มที่ที่คนทั้งหลายจะทำได้แล้วมันก็ไม่ได้ผลนี่ท่านก็คิดถึงทางสายกลางขึ้นมาแล้วตรงที่ท่านเข้าใจทางสายกลางขึ้นมาเนี่ยที่มันไม่ย่อหย่อนเกินไปย่อหย่อนก็คือหลงหาความสุขหาความเพลิดเพลินกับโลกไปเรื่อยๆนะหรือตึงเกินไปทรมานกายทรมานใจตัวเองอันนี้ตึงเกินไปท่านพบว่าย่อหย่อนเกินไปก็ใช้ไม่ได้ตึงเกินไปก็ใช้ไม่ได้ท่านก็มานึกถึงสมัยตอนท่านเด็กๆนะตอนท่านเด็กๆนะท่านบารมีเต็มนะสมัยที่พ่อของท่านไปทำพิธีแรกนาขวัญพี่เลี้ยงเอาท่านไปไว้ใต้ต้นไม้ตอนนั้นยังเล็กๆเลยท่านอยู่คนเดียวไม่มีใครอยู่ด้วยนะความเคยชินจากการปฏิบัติที่ท่านสะสมมากระตุ้นเตือนให้ท่านลุกขึ้นนั่งสมาธินี่ท่านนั่งสมาธินะท่านหายใจเข้ารู้สึกตัวหายใจออกรู้สึกตัวไม่เหมือนสมาธิของฤาษีสมาธิฤาษีเนี่ยเขามุ่งไปที่สงบนะสมาธิที่พระพุทธเจ้าค้นพบมาเนี่ยมุ่งไปที่ความรู้สึกตัวจะไม่เหมือนกันนะระหว่างสงบกับรู้สึกตัวสงบเนี่ยคล้ายๆบ้านเราอยู่ริมถนนแล้วไม่มีรถวิ่งเลยนะเงียบไปหมดเนี่ยแล้วเนี่ยนี่สงบแบบพวกเข้าสมาธิถ้าสงบอย่างพระพุทธเจ้านะรถวิ่งเต็มถนนก็ยังสงบอยู่นะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคนที่ไปฝึกสมาธิแบบมุ่งไปที่ความสงบนะจะต้องหนีจากโลกหนีจากอารมณ์หนีจากสิ่งกระทบสิ่งยั่วยุทั้งหลายเมื่อมันหนีโลกไปแล้วมันจะไปเข้าใจโลกได้ยังไงคนหนีโลกไม่มีทางเข้าใจโลกหรอกนี่พระพุทธเจ้านะท่านได้ค้นพบสมาธิอีกเส้นทางหนึ่งคือสภาวะที่จิตใจนะตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัวเมื่อจิตใจตั้งมั่นเป็นหนึ่งนะแล้วสภาวะทั้งหลายความสุขความทุกข์กุศลอกุศลทั้งหลายหรืออารมณ์ทั้งหลายผ่านมาสู่ความรับรู้เนี่ยจิตไม่กระเพื่อมหวั่นไหวจิตไปแค่ผู้รู้ผู้เห็นนะเห็นสภาวะทั้งหลายผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเห็นความสุขผ่านมาแล้วความสุขก็ผ่านไปความทุกข์ผ่านมาแล้วก็ความทุกข์ผ่านไปกุศลผ่านมาแล้วก็ผ่านไปโลภโกรธหลงผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเนี่ยจิตที่ทรงสัมมาสมาธิหรือสมาธิที่ถูกต้องเนี่ยเป็นจิตที่ตั้งมั่นอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายของโลกได้ไม่ใช่สมาธิหนีโลกไปหาถ้ำหาที่อยู่เงียบๆไม่ร้องกระทบอารมณ์ถ้าหนีโลกมันก็ไม่เข้าใจโลกพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราหนีโลกนะท่านสอนให้เราเรียนรู้โลกท่านบอกว่าภิกษุทั้งหลายเธอจงดูโลก
โลกนี้งดงามวิจิตรพิสดารเหมือนราชรถทรงของพระราชาซึ่งคนเขลาพากันติดอยู่แต่ผู้รู้นะไม่ติดข้องท่านไม่ได้สอนให้เราหนีโลกท่านสอนให้เราทำความเข้าใจกับโลกธรรมะจริงๆไม่ใช่เกิดจากการหนีโลกนะแต่เกิดจากการเข้าใจโลกอย่างแจ่มแจ้งแล้วปล่อยวางได้อย่างถ้าเราเข้าใจโลกอย่างแจ่มแจ้งเรารู้ว่าเราจะต้องแก่อย่างเงี้ยถ้าใจเราเข้าใจตรงนี้ใจเรายอมรับตรงนี้พอเราแก่เราก็ไม่กลุ้มนะถ้าใจเรายอมรับได้ว่าเราต้องเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเงี้ยพอเราเจ็บไข้ได้ป่วยใจเราก็ไม่กลุ้มเรายอมรับได้ว่าเราจะต้องตายเวลาเราจะตายใจเราก็ไม่กลุ้มเรารู้สึกมันธรรมดานะหรือเราจะต้องพลัดพรากจากคนที่เรารักที่พอใจพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจนะใจมันก็ไม่หวั่นไหวเพราะมันรู้สึกว่าธรรมดาเนี่ยเราจะรู้ภาวนาไปจริงๆปฏิบัติไปจริงๆได้ถูกต้องเราจะเข้าใจธรรมะธรรมะคืออะไรธรรมะคือธรรมดาธรรมดาของโลกมีแต่ความไม่เที่ยงมีแต่การทนอยู่ไม่ได้ในสภาวะอันใดอันหนึ่งมีแต่การสิ่งที่เราควบคุมบังคับไม่ได้จริงนะไม่มีอะไรที่เราบังคับไม่ได้จริงหรือสภาวะในร่างกายเราเนี่ยร่างกายเราจะต้องแก่ร่างกายเราจะต้องเจ็บร่างกายจะต้องตายนี่คือธรรมดาของร่างกายธรรมดาของจิตใจก็ต้องกระทบอารมณ์ที่ดีบ้างกระทบอารมณ์ที่ไม่ดีบ้างสุขบ้างทุกข์บ้างดีใจเสียใจอะไรนะนี่เป็นธรรมดาจิตใจเราเองนะก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาจิตใจเราไม่ได้คงที่เฉยๆนะพอตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นะจิตเราก็มีความหวั่นไหวเปลี่ยนแปลงเนี่ยถ้าเราก็จะไม่ให้จิตเคลื่อนไหวเลยนะหลีกหนีการกระทบอารมณ์แล้วทำจิตเฉยๆนะมันไม่ใช่เส้นทางเส้นทางก็คือให้เรารู้กายอย่างที่กายเป็นให้เรารู้จิตใจอย่างที่จิตใจเป็นต้องรู้ตามความเป็นจริงถ้าเรารู้ตามความเป็นจริงเราจะเบื่อหน่ายคลายความยึดถือแล้วจิตมันก็จะหลุดพ้นคือมันจะไม่ยึดถือนั่นแหละนะอย่างมันรู้ความจริงของร่างกายรู้ธรรมดาของร่างกายว่าต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอย่างเงี้ยจิตใจมันก็ไม่หวั่นไหวเวลาจะแก่จะเจ็บจะตายถ้ามันรู้ความจริงนะว่าจิตต้องกระทบอารมณ์ที่ดีบ้างไม่ดีบ้างมันยอมรับความจริงตรงนี้ได้มันก็ไม่หวั่นไหวเจอสิ่งที่ไม่ถูกใจอะไรเรื่องธรรมดาอย่างเราชอบอยู่ในที่อยู่ในสวนอย่างนี้นะร่มเย็นอากาศดีออกซิเจนดีอะไรเงี้ยนะซึ่งวันหนึ่งมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะเราติดอกติดใจตรงนี้แล้วถ้าเราต้องพลัดพรากจากตรงนี้ไปมีธุระต้องออกไปที่จอแจเต็มไปด้วยฝุ่นโสกโปรกอะไรเงี้ยจิตใจเราก็สร้างหมองนะอยากกลับมาอยู่ในป่าอย่างเนี้ยเนี่ยใจมันจะมีความหิวตลอดเวลานะมันจะหิวมันจะอยากอันนี้อยากอันนี้อยากอันนี้นะอยากอะไรที่คนเราอยากได้ความสุขอยากอะไรอีกอยากไม่ถูกความอยากทั้งหลายแหล่นะที่มีมากมายอย่างอยากกินของอร่อยเนี่ยจริงๆคืออยากมีความสุขนะอยากกินของแพงๆให้คนเห็นนะเพื่อความภูมิใจนะภูมิใจแล้วรู้สึกมีความสุขเนี่ยนั่นจริงๆแล้วสิ่งที่เราแสวงหานะคือความสุขสิ่งที่เราเกลียดชังนะคือความทุกข์นี่ถ้าเราอยากได้ความสุขแล้วเราก็วิ่งหาไปเรื่อยๆหาเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มหาเท่าไหร่ก็ไม่พอถ้าเราเกลียดความทุกข์เราวิ่งหนีความทุกข์ตลอดเวลานะวิ่งหนีก็ไม่ได้นะเพราะความทุกข์มันแนบอยู่ในร่างกายจิตใจของเราจะหนีไปไหนมันหนีไม่ได้ความทุกข์นะความสุขเราก็วิ่งหาด้วยความเหน็ดเหนื่อยแล้วเราก็รักษาไว้ไม่ได้ทุกอย่างมันอยู่ชั่วคราวเท่านั้นเองงั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรามาเรียนรู้ความจริงนะของชีวิตความจริงของชีวิตเราก็คือความจริงของร่างกายของจิตใจเรานี่แหละวิธีที่จะเรียนรู้ความจริงของกายของใจได้ท่านสอนเอาไว้ชัดเจนนะบทเรียนที่เราต้องเรียนนะมี3บทเรียนอันที่1คือเรื่องศีลอันที่2คือสมาธิอันที่3คือเรื่องของการเจริญปัญญาศีลนั้นเป็นการปรับพ
พฤติกรรมทางกายทางวาจาให้เรียบร้อยไม่ต้องไปตีกับคนอื่นวุ่นวายถ้าเราไปต้องผิดศีลใจเราอย่าวุ่นวายคิดจะขโมยเขาเนี่ยก็วุ่นวายคิดจะเป็นชู้เขาก็วุ่นวายโกหกเขานะเราก็ต้องคิดนะหาเหตุหาผลไปหลอกเขาอะไรเงี้ยจิตใจมันวุ่นวายเหมือนกันที่ท่านสอนให้เราถือศีลนะเพื่อใจเราจะได้สงบง่ายแล้วถัดจากนั้นเราก็มาฝึกบทเรียนที่สองศีลที่พวกเรารักษานะศีลห้าพอแล้วนะสำหรับฆราวาสนะศีลห้าเนี่ยทำให้เราบรรลุโสดาสกทาคาได้นะถ้าอยากได้อนาคาก็ควรถือศีลแปดนะแล้วศีลแปดก็ทำไปได้เรื่อยๆนะจนถึงพระอรหันต์นะแต่ว่าถ้าบรรลุพระอรหันต์แล้วเป็นฆราวาสเนี่ยไม่เหมาะนะชีวิตฆราวาสไม่เหมาะกับการถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วส่วนใหญ่ท่านก็จะออกบวชถ้าไม่บวชท่านก็จะปรินิพพานเพราะว่าท่านสิ้นธุระแล้วหมดธุระแล้วท่านตอบโจทย์ของชีวิตสำเร็จแล้วและไม่มีกิจธุระอะไรที่จะต้องทำต่องั้นบางองค์ท่านจะนิพพานไปเลยบางองค์ท่านก็ยังอยู่ต่อนะมาสงเคราะห์ชาวโลกอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วนะเป็นฆราวาสไม่ได้นะฆราวาสไม่เหมาะแต่ขั้นอย่างพวกเราเนี่ยเรารักษาศีลห้าไว้ถ้าเรารักษาศีลห้าได้ดีนะโอกาสที่เราจะได้โสดาบันสกิทาคามีนะไม่ใช่ยากเกินไปสมัยพุทธกาลนะฆราวาสเป็นพระโสดาบันเยอะแยะนะแล้วที่รู้มานะครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังอย่างในงานศพหลวงปู่มั่นงานเผาศพหลวงปู่มั่นบอกพระโสดาสกทาคาเนี่ยนับไม่ทันเลยในยุคนั้นเยอะนะแล้วคนมุ่งมั่นภาวนากันเยอะยุคของเราเนี่ยหายากนะวุ่นวายใจของเราไม่มีสมาธิเป็นโรคสมาธิสั้นกันหมดนะไม่มีกำลังนี่ถ้าเรารักษาศีลห้านะโอกาสที่จิตเราจะสงบมันก็มีมากขึ้นศีลห้าเนี่ยทำให้พฤติกรรมทางกายทางวาจาของเราเรียบร้อยสมาธิเป็นการฝึกจิตให้มันสงบเรียบร้อยนะจัดระเบียบจิตใจของตัวเองให้มันสงบและให้มันรู้เนื้อรู้ตัวตั้งมั่นขึ้นมาสมาธิมีสองส่วนนะสมาธิส่วนหนึ่งฝึกไปเพื่อให้จิตสงบเอาไว้พักผ่อนสมาธิอีกอันหนึ่งฝึกไปเพื่อให้จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วสามารถเห็นความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ทั้งหลายของทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามามันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงไปเหมือนที่หลวงพ่อยกตัวอย่างตะเกียบเหมือนเราอยู่ริมถนนรถเยอะแยะแต่เราอยู่นอกถนนนะก็แค่เห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านถนนไปใจเราไม่ได้กระโดดลงไปในถนนเนี่ยสมาธิจะเป็นแบบนั้นสมาธิอันหนึ่งอยากสงบนะคล้ายๆเราร้อนเรากระโดดลงไปอยู่ในสระน้ำเย็นๆแล้วก็แช่น้ำอยู่งั้นนิ่งๆเนี่ยสมาธิสงบสบายมีความสุขเอาไปทำอะไรไม่ได้นะได้พักผ่อนเฉยๆนะลงไปแช่น้ำสบายๆสมาธิอันหนึ่งจิตเราตั้งมั่นคล้ายๆเราถอนตัวออกมาเป็นคนรู้คนเห็นแล้วก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างผ่านหน้าเราไปนะเหมือนเราแงนหน้าดูท้องฟ้าดูพระจันทร์เงี้ยเห็นเมฆมันลอยผ่านไปผ่านมานะเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเมฆมันมาแล้วมันก็ไปอะไรเงี้ยใจเราไม่ได้เกี่ยวข้องนะอารมณ์จะมีกี่ร้อยอารมณ์กี่พันอารมณ์มันก็แค่ของที่ผ่านมาแล้วผ่านไปเนี่ยสมาธิชนิดนี้สำคัญนะเป็นสมาธิที่จะใช้และเจริญปัญญาทำวิปัสสนากรรมฐานและจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ก็เพราะสมาธิชนิดที่ตั้งมั่นนี่แหละนะคนในโลกไม่มีสมาธิชนิดตั้งมั่นนะมีแต่สมาธิสงบเฉยๆนะมีแต่สมาธิที่จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่มีนะตอนหลวงพ่อภาวนานะหลวงพ่อครูบาอาจารย์ท่านรับรองแล้วว่าหลวงพ่อภาวนาเป็นนะหลวงพ่อออกไปดูคนอื่นเขาภาวนาเห็นก็นั่งสมาธิกันเยอะส่วนมากก็นั่งเอาสงบนั่งแล้วจิตไม่ได้ตื่นอย่างของคุณเนี่ยจิตมันตื่นขึ้นมารู้สึกใช่ไหม
เนี่ยคือภาวะแห่งความตื่นสแกนดูก็ได้รู้นะว่าใครตื่นไม่ตื่น หายากถ้าไม่เคยฝึกเนี่ยไม่มีหรอกนี่เคล็ดลับถ้าเราต้องการสงบมีประโยชน์ไหมทำใจให้สงบมีเวลาเราอยู่กับโลกเราเหน็ดเหนื่อยเราฟุ้งซ่านเราก็หาที่พักเคล็ดลับของการทำสมาธิชนิดที่สงบนะคือมีจิตไปรู้อารมณ์อันเดียวนะอยู่ในอารมณ์อันเดียวไปเรื่อยๆแล้วเราต้องรู้จักเรื่องอารมณ์ที่จิตเราจะไปอาศัยอยู่เนี่ยต้องเป็นอารมณ์ที่เราอยู่แล้วมีความสุขนะความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธินะถ้าใจเรามีความสุขใจเราก็จะไม่วิ่งไปหาความสุขที่อื่นอย่างจิตของคนทั่วไปนะมันวิ่งพล่านไปหาความสุขเดี๋ยวก็อยากดูเดี๋ยวก็อยากฟังเดี๋ยวอยากได้กลิ่นอยากได้รสอยากได้สัมผัสอยากคิดอยากนึกอะไรที่สนุกสนานเนี่ยจิตมันหิวอารมณ์ที่มีความสุขเพราะฉะนั้นมันจะวิ่งพล่านหาอารมณ์ที่มีความสุขตลอดเวลาแล้วมันก็หาไม่ได้เพราะมันไม่มีจริงนะมันความสุขที่หามานะมันของชั่วคราวเดี๋ยวมันก็หายไปก็ต้องหาใหม่นะเนี่ยวิธีที่ให้จิตเราสงบนะคือรู้จักเลือกอารมณ์อย่างหลวงพ่อเนี่ยตั้งแต่เด็กทำอานาปานสติเรียนจากท่านพ่อลีวัดโสการามนะท่านสอนหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหลวงพ่อมาหายใจเข้าพุทออกโทแล้วมีความสุขพอจิตมีความสุขจิตก็ไม่หิวอารมณ์ไม่วิ่งพล่านไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะจิตก็ไม่ฟุ้งซ่านจิตก็สงบอยู่กับลมหายใจมีความสุขนี่ถ้าเราต้องการจิตตั้งมั่นทำยังไงจิตสงบนั้นเราให้ความสำคัญกับตัวอารมณ์คือตัวสิ่งที่จิตไปรู้นะเช่นลมหายใจพุทโธพองยุบอะไรเนี่ยเราให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นนะแต่การที่จะฝึกจิตให้ตั้งมั่นเราให้ความสำคัญกับจิตเราก็ทำกรรมฐานนั้นเดิมของเรานั่นแหละแต่แทนที่จะให้จิตเราไปสงบนิ่งอยู่กับอารมณ์นะเราคอยรู้ทันจิตตัวเองรู้ไปสบายๆอย่างหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหายใจเข้าพุทออกโทถ้าจะสงบนะก็จิตไปอยู่กับลมหายใจเราสงบไม่หนีไปที่อื่นอันนี้สมาธิชนิดสงบนี่ถ้าเราหายใจเข้าพุทหายใจออกโทจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นเราไม่ห้ามแต่เรารู้ทันว่าตอนนี้จิตเราหลงไปแล้วนะคอยรู้ทันจิตที่หลงนะเคล็ดลับอยู่ตรงนี้กว่าหลวงพ่อจะจับเคล็ดลับตรงนี้ได้นะภาวนาหลายปีนะกว่าจะจับเคล็ดลับตัวนี้ได้ถ้าเรารู้ทันจิตที่หลงจิตที่หลงมันจะดับทันทีที่จิตหลงดับจิตที่ไม่หลงก็จะเกิดขึ้นแทนที่หลงกับไม่หลงมันกลับข้างกันเมื่อไหร่มันหลงมันก็ไม่รู้สึกตัวเมื่อไหร่มันรู้สึกตัวมันก็ไม่หลงนะเพราะฉะนั้นเราฝึกกรรมฐานเนี่ยเราจะห้ามจิตว่าอย่าหลงไม่มีใครห้ามได้เพราะจิตเป็นอนัตตาเราทำแค่ว่ามีสติรู้ทันทำกรรมฐานไปถ้าจิตเราหลงจากอารมณ์กรรมฐานเรารู้ทันหลงอีกรู้อีกหลงอีกรู้อีกทุกครั้งที่รู้นะสมาธิเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะอย่างของโยมเนี่ยสมาธิดีนะจิตโยมตั้งมั่นเด่นดวงสว่างไสวงดงามนะดียากนะที่ใครสักคนหนึ่งจะมาถึงตรงนี้ได้รู้สึกไหมตอนนี้จิตมีปีติรู้สึกไหมเราจะเกิดปีติอันนี้ปีติน้ำตาไหลนะเห็นไหมปีติลดระดับลงแล้วนะเนี่ยมันเกิดดับนะเนี่ยเก่งใช้ได้นะถ้ามีลูกศิษย์อย่างนี้นะปลื้มมีลูกศิษย์ประเภทฟังแล้วไม่ยอมไปทำนะเบื่อหลวงปู่เทศท่านเคยบอกพระอุปถากท่านนะว่าถ้าท่านมีลูกศิษย์อย่างหลวงพ่อหลายๆคนเนี่ยท่านจะอายุยืน100 ปีเลยนี่มีน้อยเลยได้90 กว่าไปทำกรรมฐานนะทำอะไรก็ได้ใช้อะไรก็ได้นะถ้าอยากสงบก็ไปดูเอาเราอยู่กับกรรมฐานชนิดใดอยู่กับอารมณ์ชนิดใดแล้วมีความสุขอยู่กันนั้นแล้วมันสงบเองอย่าอยากสงบเคล็ดลับอยู่ที่อย่าอยากสงบ
ถ้าอยากสงบจิตจะดิ้นรนแล้วไม่สงบถ้าอยากให้จิตตั้งมั่นทำกรรมฐานอันเดิมก็ได้แต่ไม่ได้มุ่งไปที่สงบมุ่งมาที่รู้ทันจิตตัวเองอย่างเราพุทโธพุทโธเนี้ยจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นหรือพุทโธเนี้ยรู้ทันตอนจิตมันหลงไปทีแรกก็หลงยาวกว่าจะรู้ใช้เวลาอาจจะหลงนานคนที่ไม่เคยฝึกกรรมฐานเนี่ยหลงวันละครั้งนะคนที่ฝึกกรรมฐานเนี่ยหลงวันละ100 ครั้ง1,000 ครั้ง10,000 ครั้ง100,000 ครั้งแล้วคนที่ไม่เคยฝึกหลงวันละครั้งคือหลงตั้งแต่ตื่นจนหลับเลยในขณะที่คนที่ฝึกกรรมฐานหลงปุ๊บรู้ปั๊บหลงปุ๊บรู้ปั๊บวันหนึ่งไม่รู้จะหลงเท่าไหร่งั้นเราไม่ได้ห้ามหลงทำกรรมฐานไปแล้วจิตเราหลงไปลืมอารมณ์กรรมฐานเรารู้ทันเนี่ยฝึกเยอะๆแล้วจิตเราจะมีกำลังตั้งมั่นขึ้นมีสมาธิที่ถูกต้องเมื่อจิตเรามีสมาธิถูกต้องแล้วนะมันจะมีอุปสรรคอีกตัวหนึ่งคนส่วนใหญ่เวลาลงมือปฏิบัติกลัวจะหลงก็เลยนั่งบังคับกายบังคับใจนั่งเพ่งนั่งจ้องเอาเป็นเอาตายไอ้เนี่ยจิตก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมามันคือการบังคับการกดข่มเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคเป็นการบังคับตัวเองเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าการนั่งสมาธิแล้วไปตั้งเพ่งไม่ให้เคลื่อนไหวไม่ให้กระดุกกระดิกไม่ให้คิดนึกปรุงแต่งอะไรไม่ใช่อย่าไปบังคับจิตให้มันทุกข์ทรมานใช้จิตธรรมดานี่แหละรู้สึกไปทำกรรมฐานไปด้วยจิตธรรมดาว่าจิตเราหลงไปคิดรู้ทันจิตถลำลงไปจ้องอารมณ์กรรมฐานรู้ทันฝึกรู้ทันจิตที่เคลื่อนไหวแล้วเสร็จแล้วจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาจิตมันจะตื่นแล้วเราพอจิตตื่นครั้งแรกเราจะรู้เลยว่าตลอดชีวิตเราไม่เคยตื่นเลยรู้สึกไหมตลอดชีวิตเราไม่เคยตื่นเราตื่นแต่ร่างกายแต่จิตเราฝันตลอดเวลาเรียกฝันกลางวันคือหลงอยู่ในโลกของความคิดนั่นเองเพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะถือศีล 5แล้วไปทำกรรมฐานถ้าอยากสงบก็ให้จิตพักอยู่กับอารมณ์กรรมฐานที่สบายๆถ้าอยากให้จิตตั้งมั่นก็ทำกรรมฐานอันเดิมแหละแล้วรู้ทันจิตที่ไหลไปไหลมาไหลไปจ้องอารมณ์กรรมฐานก็รู้ไหลหนีไปเที่ยวที่อื่นก็รู้ฝึกอย่างนี้แล้วจิตมันจะมีกำลังตั้งมั่นเมื่อจิตตั้งมั่นมาถึงจุดนี้ได้นะเราก็จะถึงบทเรียนสุดท้ายอันแรกศีลที่2สมาธิที่3ปัญญาเมื่อจิตเราตั้งมั่นมีกำลังได้แล้วเราจะเห็นปัญญามันจะเริ่มเกิดมันจะเห็นว่าขันธ์ 5พูดยากร่างกายกับจิตใจเรามันคนละอันกันนะจะเห็นในนี้นะความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์กับจิตใจก็เป็นคนละอันกันความโลภโกรธหลงกับจิตใจก็เป็นคนละอันกันเนี่ยมันจะเริ่มแยกจิตกับแยกสิ่งที่ไม่ใช่จิตออกจากกันไม่มีศัพท์เทคนิคนะสิ่งที่ไม่ใช่จิตเรียกว่าอารมณ์ไม่ใช่อิโมชันนะอารมณ์นี่คือสิ่งที่ถูกรู้จิตเป็นคนรู้อารมณ์เมื่อจิตเราตั้งมั่นได้แล้วเนี่ยจิตกับอารมณ์มันจะแยกออกจากกันอย่างของโยมเนี่ยรู้สึกไหมกายกับจิตมันคนละอันกันอันนี้เห็นได้ชัดแล้วสุขทุกข์กับจิตก็คนละอันกันมันจะแยกนะแยกออกไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็เข้ามาที่จิตได้แล้วมันจะเห็นนะทุกสิ่งทุกอย่างที่จิตไปรู้เข้าเนี่ยล้วนแต่เกิดแล้วดับทั้งสิ้นร่างกายที่หายใจออกเกิดแล้วก็ดับร่างกายที่หายใจเข้าเกิดแล้วก็ดับร่างกายที่ยืนเกิดแล้วก็ดับร่างกายที่นั่งที่นอนที่เดินอยู่ชั่วคราวก็ดับไปร่างกายที่เคลื่อนไหวร่างกายที่หยุดนิ่งอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับไปความสุขความทุกข์ในร่างกายเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปความสุขความทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์ในจิตใจเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเนี่ยจิตมันจะเห็นนะจิตมันเป็นคนเห็นว่ามันตั้งมั่นมันมีกำลังมันจะเห็นทุกอย่างผ่านมาผ่านไปเห็นร่างกาย
หายใจออกผ่านมาแล้วก็ไปเห็นร่างกายหายใจเข้าผ่านมาแล้วก็ไปจิตตั้งมั่นเป็นคนเห็นอยู่เห็นความสุขความทุกข์ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะเหมือนที่หลวงพ่อเทียบว่าเหมือนเราอยู่ริมถนนนะเห็นรถมันวิ่งอยู่ในถนนจิตเราไม่ตกลงไปในถนนนะจิตของคนในโลกมันจมลงไปในอารมณ์มันไม่แยกตัวไม่ถอนตัวออกมานี่ถ้ามันถอนตัวออกมาแล้วมันถึงเจริญปัญญาได้ถึงจะทำวิปัสสนาได้ถ้าจิตไม่ตั้งมั่นไม่สามารถทำวิปัสสนาได้แม้อย่างที่ไปเรียนเข้าคอร์สวิปัสสนาเลยไม่ใช่ของจริงวิปัสสนาแต่ชื่อใจมันไม่เป็นก็ทำได้แค่สมถะที่คิดว่าทำวิปัสสนาถ้าจิตเราตั้งมั่นแล้วเนี่ยเราจะเริ่มเห็นความจริงพอจิตเราตั้งมั่นเรียกว่ามีสัมมาสมาธิพอสติระลึกรู้กายปัญญาก็จะเกิดจะเห็นว่าร่างกายเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเราเมื่อจิตตั้งมั่นอยู่สติระลึกรู้ความรู้สึกสุขทุกข์ทั้งหลายก็จะเห็นความรู้สึกสุขทุกข์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเรานะเมื่อจิตตั้งมั่นอยู่สติระลึกรู้กุศลอกุศลที่เกิดขึ้นอย่างศรัทธาเกิดเนี่ยสติระลึกรู้ศรัทธาก็เห็นนะศรัทธาก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวก็ศรัทธาเดี๋ยวก็ไม่ศรัทธานะสติก็เหมือนกันสติเกิดขึ้นก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็หายไปเดี๋ยวก็หลงสมาธิเกิดขึ้นเดี๋ยวก็เสื่อมไปเราจะเห็นสภาวะทั้งหลายนะทั้งที่ดีและไม่ดีสภาวะทั้งที่ดีเช่นมีสติมีสมาธิมีศรัทธามีความเพียรมีสติมีปัญญานี่เป็นฝ่ายดีฝ่ายชั่วอย่างความโลภความโกรธความหลงอะไรที่ผ่านเข้ามาในใจเราเนี่ยไม่ว่าสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่เลวเมื่อผ่านมาสู่ความรับรู้ของจิตแล้วเนี่ยตกอยู่ใต้สภาวะเดียวกันนะคือไม่เที่ยงทนอยู่ได้ไม่นานแล้วก็ต้องดับไปไม่ว่าดีหรือเลวเนี่ยจิตมันเห็นไปเรื่อยๆนะเมื่อกี้รู้เลยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวร่างกายที่สติระลึกรู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นร่างกายไม่ใช่เราความรู้สึกสุขทุกข์สติระลึกรู้สุขทุกข์โดยจิตเราตั้งมั่นอยู่เราก็จะเห็นสุขทุกข์ก็ไม่ใช่ตัวเรากุศลอกุศลทั้งหลายนะสติระลึกรู้กุศลอกุศลก็เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวเราแล้วสุดท้ายมันเข้ามาที่จิตเราจะเห็นว่าตัวจิตเองก็ไม่ใช่ตัวเรานะตัวจิตเองก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์รู้สึกไหมจิตผู้รู้ก็อยู่ชั่วคราวเดี๋ยวก็เป็นจิตผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นจิตผู้คิดเดี๋ยวเป็นจิตผู้รู้เดี๋ยวเป็นจิตผู้ไปเพ่งเนี่ยเป็นจิตผู้รู้เดี๋ยวเป็นจิตไปดูรูปเนี่ยกระทั่งตัวจิตนะก็ไม่เที่ยงถ้าเราภาวนาไปเรื่อยนะปฏิบัติเรื่อยๆเรามีจิตตั้งมั่นแล้วเราเห็นสภาวะทั้งหลายล้วนแต่เป็นของไม่คงที่เกิดดับเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆบังคับไม่ได้ไม่อยู่ในอำนาจนะสุดท้ายเราจะเข้าใจความจริงเราจะรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นของชั่วคราวตอนที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรท่านสอนปัญจวัคคีย์พระโกฏัญญานะเข้าใจธรรมะเป็นองค์แรกท่านเข้าใจธรรมะคือเข้าใจอะไรเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะเกิดขึ้นแล้วก็ดับอย่างกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตานิโรธธรรมันติสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดดับเป็นธรรมดานี่คือพระโสดาบันรู้ตรงนี้นะไม่ใช่รู้โลกหน้าเป็นยังไงตายแล้วไปอยู่ที่ไหนไอ้นั่นไม่ใช่เรื่องของพระโสดาบันพระโสดาบันรู้แค่ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับและตัวตนที่ถาวรไม่มีนะตัวเราที่แท้จริงที่เราคิดว่าตัวเรามีจริงๆมันไม่ได้มีมันมีเพราะเราเข้าใจผิดเนี่ยพอเราหัดไปเรื่อยๆเราก็จะเข้าใจความจริงธรรมะคือตัวความจริงนั่นแหละความจริงของร่างกายคือไม่เที่ยงทนอยู่ไม่ได้แล้วก็ต้องแตกดับนี่คือความจริงอย่างร่างกายเราเนี่ยเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอันนี้คือความจริงพระโสดาบันก็เห็นความจริง
สุขทุกข์ดีชั่วที่เกิดขึ้นในใจเราเกิดแล้วก็ดับร่างกายเรานะเกิดแล้วก็ดับความรู้สึกนึกคิดเกิดแล้วก็ดับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดแล้วก็ดับเนี่ยเข้าใจความจริงตัวนี้ที่เรียกว่าเข้าใจธรรมะมีดวงตาเห็นธรรมคือเห็นความจริงนั่นแหละงั้นพวกเราฝึกเรื่อยๆนะวันหนึ่งเราจะเข้าใจธรรมะคือจิตมันยอมรับความจริงมันยอมรับความจริงได้ว่าเราจะต้องแก่จะต้องเจ็บจะต้องตายเราจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักจากคนที่รักเราต้องประสบกับสิ่งที่ไม่รักไม่ชอบใจอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องเจอกับความสมหวังผิดหวังอะไรเอาแน่เอานอนไม่ได้เนี่ยจิตมันยอมรับความจริงได้แล้วมันจะไม่ทุกข์มันจะค่อยๆ คลายความยึดถือออกไปถึงขั้นสุดท้ายนะบรรลุพระอรหันต์นะนอกจากเห็นความจริงร่างกายจิตใจไม่ใช่ตัวเรานะยังเห็นเลยมันไม่ใช่ของที่น่ายึดถือจิตปล่อยวางไม่ยึดถือมันเมื่อจิตไม่ยึดถือนะกายจะแก่จิตไม่หวั่นไหวกายจะเจ็บจิตไม่หวั่นไหวอะไรจะเกิดขึ้นในโลกจิตก็ไม่หวั่นไหวนะพ้นจากความหวั่นไหวสิ้นเชิงไม่กระเพื่อมไม่หวั่นไหวจะเกิดสงครามโลกวันนี้จะยิงนิวเคลียร์กันวันนี้อะไรเงี้ยจิตใจจะไม่หวั่นไหวเลยเพราะเรารู้ว่าทุกอย่างในโลกเราเนี่ยเราอยู่เหมือนอยู่ในความฝันเท่านั้นเองมันไม่ใช่ของจริงแท้แน่นอนอะไรเป็นของหลอกๆชั่วครั้งชั่วคราวแล้ววันหนึ่งทุกอย่างที่เราเห็นทุกอย่างที่เรามีทุกอย่างที่เราเป็นถึงวันหนึ่งมันก็ต้องหมดไปสิ้นไปใจยอมรับตรงนี้ได้ใจจะไม่ทุกข์นี่คือศาสตร์ที่จะนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์คือหันหน้ามาเรียนรู้ทุกข์สิ่งที่เรียกว่าทุกข์อยู่ที่ไหนอยู่ที่กายที่ใจแล้วหันหน้ามาเรียนรู้ความจริงของร่างกายจิตใจจนจิตมันฉลาดมันยอมรับความจริงของร่างกายของจิตใจได้ว่ามันเป็นของไม่เที่ยงเป็นของที่ถูกบีบคั้นให้แตกสลายเป็นของที่ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาจิตยอมรับได้จิตก็ปล่อยวางไม่ยึดถือจิตก็พ้นจากทุกข์สิ้นเชิงนี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์ว่าทำอย่างไรเราจะไม่ทุกข์นะวันนี้เทศให้ฟังพอสมควรเทศไม่ยากหรอกนะปฏิบัติยากแล้วถ้าที่หลวงพ่อเห็นนะจุดที่ยากที่สุดของการปฏิบัตินะคือการฝึกจิตให้ตื่นขึ้นมาจุดนี้นะมันไม่ยากธรรมดานะมันโคตรยากเลยนะคนในโลกมันไม่มีคนในโลกมันมีแต่คนหลงมันไม่มีคนที่รู้ตื่นขึ้นมาหรอกหายากจริงๆต้องฝึกจริงๆนะรักษาศีล 5นะไปทำกรรมฐานอะไรก็ได้ที่เราถนัดแต่ไม่ได้ทำเพื่อมุ่งไปที่สงบทำแล้วคอยรู้เท่าทันจิตตัวเองนะจิตหลงไปก็รู้จิตถลำไปเพ่งก็รู้ฝึกไปเยอะๆพอจิตมันตื่นขึ้นมาเนี่ยการเจริญปัญญาจะสั้นนิดเดียวเลยไม่ใช้เวลาเยอะละจิตมันจะเข้าใจความจริงเข้าใจความจริงก็คือเป็นพระอริยบุคคลเข้าถึงความจริงได้เทศให้ฟังเท่านี้